ท่านผู้เจริญในธรรมทั้งหลายธรรมวินัยจากพระโอษฐ์ธรรมะเพื่อความพ้นทุกข์บรรยายโดยพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสธิพโลวัดนาป่าพงคือเมื่อเราเห็นสิ่งใดแตกสลายไปแต่เราผู้สังเกตเห็นสิ่งนั้นไม่ได้แตกสลายไปกับมันจะเกิดปัญญาความเข้าใจว่าสิ่งที่กำลังแตกสลายกับผู้เห็นสิ่งนั้นเนี่ยเป็นคนละตัวกันพระองค์จึงอุปมาให้เราดูคนที่ลากเอากิ่งไม้ใบไม้ไปเผาเราเห็นกิ่งไม้ใบไม้ถูกเผาจนเหลือขี้เถ้าหมดไปกิ่งไม้มีตัวตนขึ้นมาแปรเปลี่ยนแล้วก็หมดหายไปเราผู้สังเกตสิ่งกิ่งไม้เนี่ยแตกสลายไปพร้อมกับมันไหมไม่ได้แตกสลายนั่นคือเราอย่างหนึ่งกิ่งไม้อย่างหนึ่งนี่คือการแยกตัวระหว่างผู้ที่ดูกับสิ่งที่เราเข้าไปดูพระองค์เรียกตรงนี้ว่าปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสักกายะความยึดถือในความเป็นตัวตนเราเคยยึดถือว่ากิ่งไม้เป็นเราวันนี้เราจะไม่ยึดถือเพราะรู้ว่ามันไม่ใช่เราพระองค์จึงเรียกว่าเป็นเนตังมะมะแปลว่านั่นไม่ใช่ของเราเนโสหมัสสมินั่นไม่ใช่เป็นเรานาเมโสวัตตานั่นไม่ใช่ตัวตนของเราภิกขุทั้งหลายกายคตาสติอันภิกขุรูปใดรูปหนึ่งเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วกุศลธรรมอย่างใดอย่างหนึ่งซึ่งเป็นไปในส่วนแห่งวิชาย่อมยังลงในภายในของภิกขุนั้นเปรียบเหมือนมหาสมุทรอันผู้ใดผู้หนึ่งถูกต้องด้วยใจแล้วแม่น้ำน้อยสายใดสายหนึ่งซึ่งไหลไปสู่สมุทรย่อมยังลงในภายในของผู้นั้นฉะนั้นดังนั้นเวลาเราเจริญกายคตาสติเนี่ยตั้งจิตอยู่ที่กายเนี่ยความเป็นกุศลทั้งหลายเนี่ยจะไหลรวมลงสู่ตัวเรานะตัวเราเลยเหมือนเป็นที่รองรับความเป็นกุศลนะเลยเหมือนห้วงน้ำในมหาสมุทรที่แม่น้ำน้อยใหญ่ทั้งหลายเนี่ยทุกสายก็ไหลรวมลงสู่มหาสมุทรทั้งสิ้นดังนั้นเมื่อเราตั้งจิตไว้ในกายคตาสติเนี่ยความเป็นกุศลก็จะไหลรวมลงสู่บุคคลนั้นและประโยชน์อย่างยิ่งที่เราจะได้รับก็คือ การเห็นการเกิดการดับการเห็นว่าสิ่งหนึ่งสิ่งที่กำลังมีอยู่เนี่ยมันจะมีการแปรเปลี่ยนแล้วก็มีการแตกสลายหายไปดับไปหมดไปสิ้นไปแล้วก็มีอะไรเกิดใหม่ขึ้นมาอีกการเห็นอย่างเนี้ยเป็นการเห็นที่เป็นเรียกว่านิพเพธิกปัญญาเครื่องเจาะแทงกิเลสเป็นปัญญาที่จะทำให้เราถอนความยึดถือความเป็นตัวตนออกมาได้ดังนั้นเราจะเจริญกสิณเพ่งน้ำเพ่งไฟเพ่งอะไรก็ตามก็เพื่อให้จิตมีอารมณ์อันเดียวให้สงบมีอารมณ์อันเดียวแล้วทำอะไรต่อเห็นการเกิดดับเห็นสัจจะความจริงของธรรมชาติหลักการแค่นั้นเรื่องกสิณไม่ได้มีอะไรน่าตื่นเต้นให้เขาตื่นเต้นกับสิ่งที่เราพบเราเจอนะและไม่มีใครได้พบได้เจอมาก่อนนะเรื่องของจิตมโนวิญญาณเรื่องของสัตตนังนะเรื่องหลายๆเรื่องอนาคามีละสังโยชน์ได้เท่าไหร่สกทาคามีละส่วนไหนได้กำลังทำลายส่วนไหนนะสิ่งเหล่านี้เขาควรจะทราบควรจะได้รับรู้เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ผู้ที่บวชเข้ามาแล้วเนี่ยควรจะรู้เกี่ยวกับขั้นตอนต่างๆขั้นตอนการประพฤติปฏิบัติว่าทำแล้วได้ผลอย่างไรตรวจสอบอย่างไรละอะไรได้บ้างอริยบุคคลขั้นใดละอะไรได้กำลังละอะไรหรือละอะไรจบไปแล้วอย่างนี้อันนี้พระเจ้าจะตรัสบอกไว้โดยละเอียดแล้วก็เป็นสิ่งที่เราควรจะได้ทราบและข้อธรรมต่างๆที่เปิดมาก็จะเป็นการเปิดธรรมที่เป็นโลกุตระการละนันทิ
การละสังโยชน์เบื้องสูงสังโยชน์เบื้องสูงมีอะไรบ้างย่อลงมาจาก5เหลืออะไรเหลือ2คืออะไรนะเพราะว่าปฏิลาภิการนี้สัญโยชนานี้กับอุปติปฏิลาภิการนี้สัญโยชนานี้อย่างนี้อันนี้เป็นเรื่องที่เราน่าจะรู้แล้วก็นำไปประพฤติปฏิบัติเพราะว่าเป็นเรื่องง่ายคำว่าง่ายเนี่ยหมายถึงความที่ไม่ซับซ้อนอะไรแค่เราทิ้งอารมณ์ฝึกทิ้งอารมณ์เรื่อยๆละอารมณ์ได้มาจิตไปรับรู้เสร็จปุ๊บรีบวางเพราะอะไรเพราะสิ่งที่รับรู้คืออารมณ์นั้นนะมันเป็นภพนะและเมื่อภพนั้นเราปล่อยให้รู้ต่อมันคือการเจริญงอกงามไพบูลย์ของวิญญาณในอารมณ์นั้นก็เรียกว่าชาตินะเรียกว่าอุปติการอุบัติขึ้นแล้วก็เรียกว่าชาตินะตามต่อมาเราก็ต้องทำให้ชาติเนี่ยสั้นลงไปเรื่อยๆสังโยชน์เครื่องผูกตรงนี้ก็จะถูกเผาถูกทำลายไปเรื่อยๆนี่เป็นการสั่งสมนิสัยใหม่เพราะนิสัยของปุถุชนทั่วๆไปมนุษย์เราไม่ว่าจะเป็นเทวดาหรือว่าสัตว์เดรัจฉานอะไรก็ตามก็คิดหมดเพราะทั้งหมดคือสัตตานังผู้หลงสัตว์ก็คิดเทวดาก็คิดนะคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้เยอะแยะไปหมดการคิดทุกครั้งก็คือการที่วิญญาณเข้าไปตั้งอาศัยในอารมณ์นั้นอารมณ์ก็คือผืนนาคือธาตุอันเป็นที่ตั้งของวิญญาณซึ่งมี4รูปเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งของวิญญาณเวทนาเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณสัญญาก็เป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณสังขารก็เป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ4ธาตุนี้เรียกว่าอารมณ์เรียกว่าธาตุเรียกว่าที่ตั้งวิญญาณที่ตั้งวิญญาณ4จัตตโสวิญญาณนัตถิติโยจัตตโสคือ4วิญญาณทิติ4วิญญาณที่ตั้งหรือเรียกว่าเป็นภพเป็นสถานที่เกิดสถานที่วิญญาณเนี่ยใช้ในการเกิดเจริญงอกงามไพบูลย์เรียกได้หลายอย่างเรียกได้หลายมุมอุปมาของพระศาสดาที่ชัดๆก็จะมีเรื่องของแสงกับฉากเมล็ดพืชกับผืนนาอันเนี้ยให้เราคล่องแคล่วในตรงนี้แล้วเราก็จะเข้าใจ การทำงานกระบวนการของจิตมโนวิญญาณกับนามรูปที่มันเข้าไปรับรู้และพอย่อภาพมาทั้งหมดมันก็เหลือแค่อะไรเหลือแค่กุมารกุมารีกับเรือนน้อยๆ2 อันแค่นั้นเองสังคตากับอสังคตะนะสังคตาธาตุกับอสังคตาธาตุมี2ธรรมชาติฝั่งหนึ่งเกิดปรากฏเสื่อมปรากฏธรรมชาติฝั่งหนึ่งเกิดไม่ปรากฏเสื่อมไม่ปรากฏธรรมชาติที่เกิดปรากฏเสื่อมปรากฏนั้นพระองค์เปรียบเหมือนเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดินเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดินเปรียบเหมือนอะไรเปรียบเหมือนขันธ์5นะคือขันธ์5แล้วปัญหาคืออะไรปัญหาคือเรามีอุปทานในขันธ์5เรามีความยึดในขันธ์5ความยึดนั้นเรียกว่าอะไรเรียกว่าฉันทะความพอใจราคะความพอใจอย่างยิ่งนันทิความเพลินตัณหาคือความอยากฉันทะราคะนันทิตัณหาฉันทราคะถูกเรียกอย่างว่าอุปทานฉันทราคะถูกเรียกอย่างว่าสังโยชน์คือเครื่องผูกเครื่องร้อยลัดการที่เราพอใจสิ่งใดนั่นคือเรากำลังผูกกับสิ่งนั้นผูกความพอใจยึดถือมีอุปทานความยึดมั่นสิ่งที่เรายึดมั่นอยู่คืออะไรคือธรรมชาติทั้ง5ธรรมชาติคืออะไรธรรมชาติคือรูปกายประกอบด้วยดินน้ำไฟลม4อย่างสิ่งเหล่านี้100 ปีแตกสลายนะธรรมชาติคือเวทนาธรรมชาติคือสัญญาธรรมชาติคือสังขารธรรมชาติคือวิญญาณนี่คือธรรมชาติ5อย่างธรรมชาติ5อย่างนี้จึงเปรียบเหมือนเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดินอุปทานความยึดในเรือนน้อยๆก็คืออุปทานความยึดในขันธ์5อันเดียวกันพ
ระศาสดาให้เราทำลายอุปทานในขันธ์ทั้งห้าไม่ต้องไปทำลายขันธ์ทั้งห้าแต่ทำลายอุปทานคือทำลายอะไรทำลายอุปทานคืออะไรคือฉันทราคะทำลายสองตัวนี้ฉันทราคะหรือทำลายนันทิเพื่อให้นันทิดับสิ้นนิรุชติทำลายตัณหาคือความอยากเพื่อให้ความอยากขยาสิ้นไปตัณหขยาความสิ้นไปแห่งตัณหาทำให้ตัณหาสิ้นไปทำให้นันทิดับสิ้นทำให้ราคะดับสิ้นทำให้ฉันทะดับสิ้นก็เป็นความดับเย็นความพอใจก็คือเป็นการดับเย็นอุปทานความยึดดับเย็นก็เป็นการดับเย็นสังโยชน์เครื่องผูกเครื่องร้อยลัดก็เป็นการทำให้กุมารกุมารีนั้นไม่ยึดถือเรือนน้อยๆไม่ยึดถือมีประโยชน์อะไรมีประโยชน์เพราะว่าเมื่อเรือนน้อยๆแตกทำลายกุมารกุมารีก็จะได้ไม่เสียดายไม่อะไรเรือนน้อยๆในส่วนของรูปเมื่อรูปแตกทำลายกุมารกุมารีก็ไม่เสียดายไม่อะไรพระองค์ก็บอกว่าเมื่อรูปตายเธอจะไม่ตายไปตามรูปเห็นไหมเราอายุมากขึ้นไปเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยรูปต้องแตกสลายแน่นอนก็ต้องพิจารณาว่ารูปไม่ใช่ของเราเป็นเพียงธาตุตามธรรมชาติแล้วใครมารู้รูปล่ะวิญญาณมาตั้งอาศัยในรูปแต่วิญญาณถูกรู้โดยใครอีกถูกรู้โดยสัตตานังอีกนะผู้ยึดติดยึดจิตมโนวิญญาณเป็นตัวเราของเราจิตมโนวิญญาณมาตั้งอาศัยในรูปอีกนะแล้วเราก็เลยคิดว่ารูปเป็นเราพอถอนอุปทานความยึดถือว่ารูปเป็นเราก็ต้องถอนอุปทานในวิญญาณอีกว่าวิญญาณก็ไม่ใช่ของเรานี่คือถอนให้ครบทุกตัวให้ครบให้หมดวิธีในการถอนให้ครบให้หมดก็อยู่ที่ลมหายใจเหมือนเดิมนะหรืออยู่กับกายคตาสติเหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะเวลาจิตมโนวิญญาณเนี่ยวิญญาณมันตั้งอาศัยในรูปเวทนาสัญญาสังขาร4ที่เราก็ให้มันมาตั้งที่เดียวแล้วฝึกละอีก3ที่นะเวลามันไปรับรู้เวทนารับรู้สัญญารับรู้สังขารเราก็รีบละรีบทิ้งเพราะมันคือการได้มาซึ่งภพการได้มาซึ่งชาตินะต่อไปเราก็จะอยู่กับอารมณ์อันเดียวได้บ่อยๆพออยู่กับอารมณ์อันเดียวได้บ่อยๆเราก็เห็นอีกว่าอารมณ์อันเดียวที่เราอยู่ก็เป็นของไม่เที่ยงอีกหลักการเดียวกันเลยไม่ต่างกันตกลงอารมณ์อันเดียวที่เราอาศัยอยู่ก็ไม่ใช่ของเราจิตที่มาอาศัยอารมณ์อันเดียวอยู่ก็ไม่ใช่ของเราอีกเพราะมันไปเข้าหลักการเดียวกันคือไม่เที่ยงแตกสลายเป็นอนัตตาตัวตนมีชั่วคราวไม่ใช่ตัวตนจริงไม่ใช่ตัวตนเที่ยงแท้ไม่ใช่ตัวตนถาวรไม่มีเราก็เริ่มเข้าใจตรงนี้พอเราเข้าใจมากๆเราก็ไม่อยากได้ละเราก็จะเริ่มแยกว่าเราผู้เห็นสิ่งเหล่านั้นเนี่ยไม่ใช่เป็นสิ่งนั้นตรงก็เลยให้ป้อนสัญญาไปว่านั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่ใช่เป็นเรานั่นไม่ใช่ตัวตนของเราอย่างนี้อันนี้คือสิ่งที่เราควรจะรู้เมื่อเราเข้ามาในพุทธศาสนาว่าแก่นธรรมเนื้อธรรมแท้ๆที่พระเจ้าทรงตรัสรู้และอยากจะบอกสอนพวกเราคืออะไรนะเพราะพระศาสดาเนี่ยมองเห็นการเวียนเกิดเวียนตายของพวกเราทั้งหลายเนี่ยมาตลอดการยาวนานสัตว์โลกเนี่ยพระเจ้าตรวจดูหมด
เห็นว่าพวกเราทุกคนเนี่ยเคยเกิดเป็นแพะแกะไก่สุกรช้างโคม้าลาเคยเกิดเป็นเดรัจฉานพวกเราเคยเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเคยเกิดเป็นเปรตวิสัยเคยเกิดเป็นสัตว์นรกพวกเราเคยเกิดมาหมดพวกเราเคยเกิดแม้กระทั่งเป็นพรหมระดับรูปพรหมอรูปพรหมพวกเราก็เคยเกิดภพที่เราไม่เคยเกิดแทบจะหาไม่ได้เลยเว้นแต่อะไรเว้นแต่สุทธาวาสเท่านั้น5 ชั้นพระผู้มีพระภาคเองก็เหมือนกับพวกเราว่าไม่เคยเกิดในสุทธาวาสเพราะใครไปผุดเกิดในสุทธาวาสนั้นก็จะต้องปรินิพพานที่นั่นเป็นภพสำหรับอนาคามีผู้ที่ละสังโยชน์นะ4 ข้อหรือ5 ข้อสิ้นแล้วนะละ4 ข้อเกิดที่อวิหาอัตปาสุทธสาสุทธสีละได้5 ข้อไปเกิดที่ชั้นอากนิฏฐาชั้นเดียวดังนั้นเมื่อพวกเราเวียนเกิดเวียนตายมาอย่างเนี้ยนะพระผู้มีพระภาคเองก็เป็นเช่นกับเราเหมือนกันพระองค์จึงบอกว่าเราและพวกเธอทั้งหลายเนี่ยได้ท่องเที่ยวไปแล้วในสังสารวัฏเนี่ยตลอดการยืดยาวนานถึงเพียงนี้เพราะอะไรเพราะความที่ไม่รู้ซึ่งอริยสัจทั้ง4ไม่รู้อริยสัจ4เท่านั้นเองดังนั้นประโยชน์สูงสุดที่เราควรจะได้รับในการเข้ามาในคำสอนของตถาคตนะพุทธศาสนาหรือพุทธวจนะเนี่ยนะเราควรจะรู้แก่นธรรมตรงนี้นะเพราะเหตุแห่งการเวียนเกิดเวียนตายกันนับไม่ถ้วนนะแล้วมีที่จบไหมไม่มีที่จบหาต้นได้ไหมปุบเพปุบพะปุบพังก็หาไม่ได้นะเบื้องปลายล่ะโกติก็หาไม่ได้พระเจ้าบอกที่สุดเบื้องต้นที่สุดเบื้องปลายย่อมไม่ปรากฏสังสารวัฏเนี่ยหาเบื้องต้นหาเบื้องปลายไม่ได้เลยนะของสัตว์ผู้มีอวิชชาของผู้ยึดติดผู้ที่ยังมีอวิชชาความไม่รู้เป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูกแล่นไปอยู่ท่องเที่ยวไปอยู่นะที่สุดเบื้องต้นที่สุดเบื้องปลายย่อมไม่ปรากฏนั้นพระองค์ก็บอกว่าสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นเนี่ยย่อมได้ประสบความทุกข์นะความเผ็ดร้อนความพินาศนะย่อมเพิ่มพูนปัตตภีที่เป็นป่าช้าตลอดการยาวนานเพราะการได้การเกิดต้องได้มาซึ่งการตายการตายครั้งนี้ของเราก็จะเป็นอีกหนึ่งในชาติของสังสารวัฏของเราที่มีมายาวนานเหลือเกินแล้วก็จะมีต่อไปอีกเรื่อยๆถ้าเราไม่คิดจะออก ทำไมต้องคิดออกมานะก็เพราะว่าการเดินทางท่องเที่ยวเนี่ยมันไม่ได้ประสบแต่ความสุขอย่างเดียวมันประสบความทุกข์ด้วยและความทุกข์นั้นมากกว่าคติที่ไปเนี่ยมี5นะนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์แล้วก็เทวดานะซึ่งเทวดาก็จะมีทั้งกามภพรูปภพอรูปภพแตกออกไปอีกนะมนุษย์ก็แตกออกไปแต่ละอันก็มีรายละเอียดย่อยๆของเขา ดังนั้นในคติ5เนี่ยไม่ใช่ว่าการเกิดทุกครั้งของเราได้เฉพาะมนุษย์กับเทวดากลายเป็นว่าสัตว์ทั้งหลายที่กำลังเวียนว่ายตายเกิดอยู่เนี่ยได้3คติเนี่ยมากกว่ามากแบบมากปริมาณเท่าดินมหาปฐพีแล้วตลอดการยาวนานความที่จะได้มาเป็นมนุษย์สักครั้งหนึ่งเนี่ยนานเท่ากับการเกิดขึ้นของตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะพระเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นในโลกสักครั้งหนึ่งเราถึงจะได้ความเป็นมนุษย์สักครั้งหนึ่งความเป็นมนุษย์เนี่ยเปรียบเทียบความยากในการได้อัตภาพความเป็นมนุษย์เนี่ยเหมือนกับการเสด็จอุบัติขึ้นในโลกของความเป็นพระพุทธเจ้า
3สิ่งที่ยากเสมอกันอีกอันหนึ่งก็คือการที่ศาสนาหรือสัตธรรมคำสอนเนี่ยพุทธวจนะเนี่ยจะแผ่ไพศาลไปทั่วโลกนี่คือความยาก3สิ่งที่พระองค์เทียบกับเต่าตาบอดเจอแอกไม้ไผ่ซึ่งทิ้งลงไปในน้ำที่ท่วมทั้งผืนโลกถ้าโลกใบนี้ยิ่งใหญ่ขนาดนี้มีน้ำท่วมถึงเป็นอันเดียวกันหมดเนี่ยนะมีไม้ไผ่หย่อนลงไปแล้วมีเต่าตาบอด100 ปีโผล่มาหายใจทีหนึ่งเป็นการง่ายไหมที่เต่าตาบอดตัวนั้นทุก100 ปีทุก100 ปีโผล่มาหายใจทีหนึ่งจะเจอแอกไม้ไผ่ซึ่งมีรูเดียวแล้วยืดคอเข้าไปในรูเดียวซึ่งของแอกนั้นเนี่ยนะสาวกก็บอกยากมากบอกนั่นแหละความยากของการได้อัตภาพเป็นมนุษย์นั่นคือสิ่งที่ง่ายในการได้พบของเราก็คือนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยนี่คือได้เป็นประจำมนุษย์ยากขนาดนี้ส่วนเทวดาก็ยากพอๆกันนะถ้าเราเปรียบเทียบที่พระเจ้าทรงอุปมาการซัดท่อนไม้ขึ้นไปในอากาศตกเอาโคนลงบ้างท่ามกลางบ้างปลายลงบ้างโอกาสที่ไม้มันจะหล่นมาทางปลายทางกลางนี้ก็น่าจะยากนะแต่โคนลงนี้น่าจะบ่อยหน่อยดังนั้นกลายเป็นว่าเราเนี่ยเจอกับทุกขติมากกว่าสุขติพระศาสดาจึงตรัสว่าสังสารวัฏเนี่ยมันน่ากลัวทีนี้พอเราไปเป็นมนุษย์มาเป็นเทวดาก็ตามเราตายจากมนุษย์แล้วปรากฏว่ามนุษย์ที่ตายแล้วทั้งหมดมีปริมาณเท่าดินมหาปฐพีเนี่ยไปเกิดใน3คติข้างล่างปริมาณเท่าเศษดินปลายเล็บจะมาเกิดซ้ำเทวดาก็เช่นเดียวกันปริมาณเท่าดินมหาปฐพีเทวดาที่ตายแล้วจะมาเกิดในทุกขติ3คตินี้เทวดาเพียงเท่าเศษดินปลายเล็บทั้งกรรมภพรูปภพอรูปภพมีความสุขมีฤทธิ์มีอะไรขนาดไหนก็ตามนะโอกาสจะเกิดซ้ำหรือเกิดเป็นมนุษย์มีเพียงแค่เศษดินปลายเล็บที่เหลือไปเกิดในทุกขติ3คติและเวลาทุกขติ3คติเนี่ยไปเกิดแล้วมันอยู่นานแต่ละชาติของทุกขติเนี่ยมันก็อยู่นานและเวลาสัตว์ที่เกิดในทุกขติตายแล้วไปไหนเกิดซ้ำนะตายแล้วปรากฏว่าเกิดซ้ำปริมาณของการเกิดซ้ำมีมากเท่าดินมหาปฐพีปริมาณของการได้หลุดขึ้นมาเกิดในมนุษย์และเทวดามีเพียงแค่เศษดินปลายเล็บนี่คือปัญหาของการที่ถ้าเราไม่คิดจะออกนอกระบบตรงนี้นะไม่คิดจะกลับไปสู่สภาพเดิมของตัวเองทั้งที่สภาพเดิมของตัวเองเนี่ยเป็นสภาพของความไม่ตายอสังคตาธาตุที่เปรียบเหมือนกุมารหรือกุมารีนะที่กำลังเล่นเรือนน้อยๆตอนนี้เราเป็นกุมารกุมารีที่กำลังมาเล่นเรือนน้อยๆอยู่เราก็เล่นไปเพลิดเพลินไปนะตายจากภพนี้ไปภพนั้นจากภพนั้นไปภพนี้ก็ไปเรื่อยๆเราทำความดีเพื่อไปได้ไปเป็นเทวดาแต่ตายจากเทวดาก็ไม่พ้นทุกขติเราทำความดีเพื่อมาเกิดเป็นมนุษย์ซ้ำตายจากมนุษย์ก็ไม่พ้นทุกขติโอกาสในการได้มาเป็นมนุษย์ซ้ำหรือเทวดาซ้ำเนี่ยเพียงแค่เศษดินปลายเล็บนี่คือสภาพทั่วไปของสัตตานังทั้งหมดพระศาสดาจึงบอกว่าสังสารวัฏเนี่ยน่ากลัว1ชาติก็นานแล้วนานมากแล้วตายแล้วดันเกิดซ้ำอีกสัตว์นรกเกิดซ้ำแค่1ชาติของสัตว์นรกก็ทรมานพอควรละความยาวนานของสัตว์นรกเนี่ยก็คือเกวียนที่บรรทุกเมล็ดงาของชาวโกศลมีอัตรา20 ขาลีบรรทุกเมล็ดงาเต็มหมดตีง่ายๆสัก1รถกระบะนะใส่เมล็ดงาเต็มหมดทุก100 ปีหยิบเอาเมล็ดงาออก1เมล็ดทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนี่แค่ชาติเดียวนะ
และนี่คือนรกที่ใน10ชั้นที่ตื้นที่สุดลึกลงไป20เท่าลึกลงไปอีก20เท่าชั้นที่2 20เท่าของชั้นแรกชั้นที่3 20เท่าของชั้นที่2ชั้นที่4 20เท่าของชั้นที่3 20เท่า20เท่าไปเรื่อยๆหยิบเมล็ดงานี่แค่ชั้นแรกนะนั่นนี่คือชาติเดียวของสัตว์นรกแล้วก็คือพระองค์ก็บอกพวกเราทุกคนเนี่ยก็เคยผ่านตรงนี้มาแล้วนะเราก็ไม่ควรจะกลับไปผ่านมันอีกไงเราอุตส่าห์นะมีสติมีปัญญาเอาตัวรอดจากทุกขติขึ้นมาได้แล้วแต่เวลาขึ้นมาเนี่ยมันสั้นเหลือเกินนะอยู่ข้างล่างอยู่นานขึ้นมาเป็นมนุษย์นิดเดียวนะ100 ปีอ้าวตายอีกแล้วนะนี่สิ้นเดือนจะสิ้นเดือนแล้วหมดปีใหม่อีกแล้วเนี่ยนะแป๊บเดียวเร็วจังเลยชีวิตก็จะผ่านไปเร็วมากๆใครอายุมากๆแล้วรู้สึกถึงการมองย้อนหลังก็รู้สึกว่าจะเร็วแป๊บเดียว40 50 60 ปีนี่ผ่านไปแวบหนึ่งอีก1เท่าก็หมดแล้วนะใคร40อีกเท่าหนึ่งก็80ใคร50อีกเท่าหนึ่งก็100นะใคร60ก็เหลืออีกนิดนึงนะ อันนี้เราก็ต้องไม่ประมาทจึงเป็นเหตุให้ผู้เจ้าเนี่ยต้องการให้พวกเราเนี่ยมีความรู้ตรงนี้อย่าไปมัวเพลินกับโลกธรรมมีอะไรมีลาภแล้วก็มีเสื่อมลาภมียศมีเสื่อมยศมีสรรเสริญมีนินทามาคู่กันมีสุขก็มีทุกข์ไม่มีใครทุกข์อย่างเดียวไม่มีใครสุขอย่างเดียวไม่มีใครได้รับการสรรเสริญอย่างเดียวไม่มีใครได้รับการนินทาอย่างเดียวทุกอย่างมันมาคู่กันหมดนี่คือวิธีการมองโลกให้ออกมองโลกให้เป็นจะได้รู้ว่าเกิดมาทำไมเพราะชอบจะถามกันเกิดมาทำไมเนี่ยนะเกิดมาแล้วได้อะไรเนี่ยต้องได้ตรงนี้ต้องได้รู้อริยสัจสี่นะและสัจจะความจริงตรงเนี้ยมันมีกันทุกคนไม่ว่าใครจะนับถือความเชื่อใดๆก็ตามรูปร่างกายมีไหมสุขทุกข์เฉยๆมีไหมมีกันหมดความจำได้หมายรู้สัญญาความคิดปรุงแต่งสังขารวิญญาณความรู้แจ้งมีหมดมีกันทุกคนพระพุทธเจ้าพูดเอาความจริงที่ทุกคนมีมาพูดแม้แต่ปริพพาชกเดรัจฉีเหล่าใดก็ตามคุณก็มีขันธ์ห้าคุณมีผัสสะสัมผัสทางตาหูจมูกลิ้นกายใจคุณมีความสุขมีความทุกข์มีความเฉยเฉยมีอย่างที่พระเจ้าทรงบอกไว้เพราะพระองค์ก็สังเกตตัวพระองค์เองแล้วก็บัญญัติออกมาพระองค์จึงให้เราเนี่ยเรียนรู้ตัวเราเองว่าตัวเราประกอบด้วยอะไรบ้างและมีกระบวนการทำงานอย่างไรกระบวนการทำงานของความยึดถือว่าตัวเราของเราเนี่ยก็คือจิตมโนวิญญาณเนี่ยมันจะไปตั้งอาศัยใน4ธาตุตั้งอาศัยในรูปบ้างเวทนาบ้างสัญญาบ้างสังขารบ้างมันจะเกิดดับปนกันไปอย่างนี้วิธีการฝึกก็คือเราต้องมาอยู่อารมณ์อันเดียวเพื่อเห็นความเป็นอนัตตาของมันเห็นการเกิดการดับเราก็จะเข้าใจว่าตัวตนของมันมีชั่วคราวเมื่อเห็นตัวตนมันมีชั่วคราวตอนมันแตกสลายเนี่ยเราจะรู้ว่าผู้ที่เห็นมันแตกสลายไม่ได้แตกสลายไปกับมันด้วยเราจะเริ่มรู้จักผู้สังเกตหรือผู้ที่รู้ขันธ์ห้าอีกทีหนึ่งนะเป็นผู้ที่เฝ้าดูอยู่เฉยๆเป็นสุญญตาเป็นปรมานุตตรสุญญตาเป็นความว่างอันเป็นอนูซึ่งมันก็คือสภาพเดิมของพวกเราทุกคนเป็นที่ที่วิญญาณเข้าไปรู้แจ้งไม่ได้วิญญาณจึงรู้แจ้งได้แต่ฝั่งนี้วิญญาณจึงรู้แจ้งได้แค่4ธาตุวิญญาณไม่สามารถรู้แจ้งอสังคตาธาตุได้พระองค์จึงเรียกว่าวิญญาณังอนิทัสสนังเป็นที่ที่วิญญาณไปรู้แจ้งไม่ได้นะและสภาพเนี้ย
ก็เป็นสภาพเดิมของพวกเราถ้าจะเรียกโดยเทียบเคียงกับตัวอายตนะก็คือตถายตนังตถายตนังก็จะเป็นสภาพรู้ที่เป็นหนึ่งเดียวที่ไม่มีจุติไม่มีอุบัติไม่มีการมาการไปนะตถายตนังนั้นนิยามของคำว่าตถายตนังใช้เหมือนกับวิญญาณังอนิทัสนังเป็นความว่างเป็นสุญญตานะเป็นความว่างอย่างยิ่งถ้าเปรียบก็เหมือนเป็นตัวกุมารกุมารีที่หมดฉันทะราคะนันทิตัณหาแล้วนะเมื่อหมดแล้วกุมารกุมารีก็มีวิชาและฉลาดละกุมารกุมารีฉลาดละนะกุมารกุมารีมีวิชาอาวิชชาจางคลายหมดไปแล้วความไม่รู้หมดไปแล้วไม่รู้อะไรไม่รู้ว่าขันธ์ห้าไม่ใช่ของเรานะกุมารกุมารีรู้แล้วนะกุมารกุมารีก็เป็นกุมารกุมารีขันธ์ห้าก็เป็นขันธ์ห้าไปไม่ถูกผูกกันด้วยเครื่องผูกคือสังโยชน์ไม่ถูกผูกกันด้วยเครื่องผูกคือฉันทะความพอใจเพราะดับเย็นความพอใจได้แล้วถ้าพูดสั้นๆก็คือใช้คำเดียวความพอใจฉันทะเพราะฉันทะเป็นมูลแห่งความทุกข์ทุกใดๆในโลกนี้ทุกทั้งหมดนั้นมีเพราะฉันทะเป็นมูลมีเพราะฉันทะเป็นเหตุเพราะว่าฉันทะเป็นมูลเหตุของความทุกข์อย่างนี้เราทุกคนก็กลับไปสู่สภาพความเป็นกุมารกุมารีที่มีปัญญาและมีวิชาอาวิชชาหมดไปพระองค์ก็จะเปรียบอย่างว่าได้เข้าถึงภูมิภาคอันน่ารื่นรมย์นะบุรุษมีตัวอันความร้อนแผดเผานะเหนื่อยหิวกระหายเดินมาตามเส้นทางเนี่ย มีคนเห็นว่าถ้าเดินมาตามทางเนี้ยปลายทางเขาคือภูมิภาคอันน่ารื่นรมย์เส้นทางที่เขาเดินก็คืออริยมรรคมีองค์8นั่นเองปลายทางคือภูมิภาคน่าลื่นลมซึ่งภูมิภาคน่าลื่นลมพระองค์จะเปรียบเหมือนนิพพานนะอุปมาด้วยภูมิภาคน่าลื่นลมนิพพานเนี่ยนะจะอุปมาด้วยภูมิภาคน่าลื่นลมสัตว์นรกเปรียบด้วยบุรุษที่ตกลงไปในหลุมฐานเพลิงใครไม่รู้ว่านรกเป็นอย่างไรโดดลงไปในหลุมฐานเพลิงอันเนี้ยนะจะได้ความชัดแล้วนะจะรู้สึกว่าอ๋อเป็นยังไงชาติที่แล้วนี่ที่อยู่ในนรกมานี่เป็นยังไงเนี่ยหลุมฐานเพลิงนะหาความเย็นไม่ได้เลยนะเดรัจฉานเปรียบเหมือนบุรุษตกลงไปในหลุมอุจจาระสกปรกทั้งตัวเลยเละเทะไปหมดเปรตวิสัยเปรียบเหมือนบุรุษนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ที่ไม่มีใบนี่พวกเรายังอยู่ใต้ต้นไม้ที่มีใบนะถ้าต้นไม้ที่ไม่มีใบนี่ร้อนนะแต่ละคนก็จะขยับเก้าอี้หลบแดดเพราะว่ากลัวร้อนนะใช่ไหมนั่นน่ะถ้าโดนความร้อนนี่เป็นเปรตวิสัยนะเปรตวิสัยเนี่ยโอ้ร้อนเราอยากเป็นมนุษย์ไงเราก็หลบเข้าร่มมนุษย์อุปมาเปรียบเหมือนบุรุษที่นั่งอยู่ใต้ต้นไม้ที่มีใบดกหนาเรามีใต้ต้นไม้มีใบดกหนาเราอยู่ในร่มเทวดาล่ะเปรียบเหมือนบุรุษนั่งนอนอยู่ในปราสาทอันนี้เป็นปราสาทหรือเปล่า นะส่วนนิพพานเปรียบเหมือนอยู่ที่ภูมิภาคอันน่ารื่นรมย์นะมีสระโบกขรณีน้ำใสจืดนะน้ำไหลใสเย็นจืดสนิทนะมีท่ามีภูมิภาคอันน่าลื่นลมนะงดงาม
ทำกุศลไปเป็นเทวดาไปเป็นมนุษย์ก็แก่เจ็บตายนะทำอกุศลก็ไปทุกขติก็เดือดร้อนอีกไปเป็นมนุษย์ไปเป็นเทวดาก็ไม่มีมนุษย์ถาวรเทวดาถาวรอีกแก่เจ็บตายนี่คือปัญหาของการเวียนว่ายตายเกิดคือสัจจะความจริงที่พระพุทธเจ้าเนี่ยได้ทรงเห็นทรงรู้นะคือถึงเราจะไม่มีความเชื่อคนไม่มีความเชื่อในพระพุทธเจ้าเนี่ยยังไงก็ต้องตายใช่ไหมจะเชื่อไม่เชื่อก็ต้องตายแต่การเชื่อจะมีประโยชน์มากกว่าถ้าการเวียนว่ายตายเกิดมีจริงเอาล่ะเป็นเรื่องแหละแต่ถ้าการเวียนว่ายตายเกิดไม่มีจริงทุกคนทำดีทำเลวทุกคนเท่ากันหมดคือตายแล้วไม่ต้องเกิดอีกก็ศูนย์เท่ากันแต่การเชื่อแบบนั้นเนี่ยจะทำให้เกิดความเห็นแก่ตัวและทำให้เกิดการทำอกุศลเจริญงอกงามคนเราจะทำอกุศลโดยคิดว่าไม่มีผลกรรมมาตอบสนองทำดีก็เท่ากันทำชั่วก็เท่ากันคือผลคือไม่ต้องเกิดอย่างนี้ถ้าคิดอย่างเงี้ยเป็นมิจฉาทิฏฐิเป็นความเข้าใจผิดคนที่คิดแบบนี้ก็จะไม่เชื่อเรื่องกรรมจะไม่เชื่อว่ากรรมดีกรรมชั่วกรรมส่งผลก็จะไม่เชื่อก็จะต้องคิดว่ากรรมไม่มีซึ่งเป็นมิจฉาทิฏฐิแบบไกลเลยทีนี้ถ้าเชื่อเรื่องกรรมมีผลก็แสดงว่าคนทำกรรมดีก็ต้องส่งผลคนทำกรรมชั่วก็ต้องส่งผลมันก็มาเข้าสู่การเวียนว่ายตายเกิดนั่นเองดังนั้นจริงๆแล้วมันก็ไม่น่าจะมีอะไรซับซ้อนถ้าเราคิดใคร่ควรดีๆและสิ่งที่พระเจ้าบอกเนี่ยก็เป็นสิ่งที่พระองค์มีและเราก็มีเหมือนกับพระองค์เรามีตาหูจมูกลิ้นกายใจเราสัมผัสได้กับรูปเสียงกลิ่นรสธรรมารมณ์มีเหมือนกันหมดเพียงแต่พระเจ้าเนี่ยให้รู้จักสิ่งเหล่านี้ตามความเป็นจริงแล้วก็ปล่อยวางเพราะเมื่อเห็นตามความเป็นจริงคือเราจะรู้จักตัวเองแล้วว่าที่เราคิดว่าเป็นตัวเราเนี่ยมันไม่ใช่ตัวเราจริงๆมันคือส่วนของกุมารกุมารีตอนนี้เรากำลังสำคัญผิดคิดว่าเรือนน้อยๆเป็นตัวเราไอ้เรือนน้อยๆมันก็อยู่ได้แค่100 กว่าปีมันก็ตายซะแล้วแตกทำลายดังนั้นนี่คือประโยชน์ของการที่เราได้รู้คำสอนของพระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะนะเราควรจะได้ข้อนี้ไปและโดยสรุปที่เราสืบค้นกันมาเนี่ยเราก็มาลงเรื่องที่ง่ายที่สุดคือละนันทิแล้วก็อยู่กับปัจจุบันเราอยู่กับปัจจุบันแล้วคอยละความเพลินละภพละชาติเราทำแค่นี้หรือใครที่มีกิจการงานทำก็เพียงแต่ทำกิจการงานโดยไม่คิดอกุศลอกุศลทุกอย่างกามพยาบาทเบียดเบียนนิวรณ์5อะไรที่เป็นอกุศลกรรมบท10ก็ได้อะไรที่เราเข้าใจแล้วเรารู้สึกว่าอันนี้เราทำได้อกุศลไม่มีเท่าปลายขนทรายไปสัมผัสคนนี้ปรินิพพานแน่นอนเห็นไหมเราเริ่มรู้หลักการแล้วพระเจ้าวางหลักการใหญ่ๆไว้ให้พวกเราถ้าเราไม่รู้พระสูตรพวกเนี้ยเราจะรู้สึกว่านิพพานเนี่ยมันไกลมากมันรู้สึกว่าโอ้นิพพานนี่เป็นอะไรที่เอื้อมไม่ถึงและเส้นทางมันไปยังไงจะต้องทำตัวยังไงจะต้องไปบวชเท่านั้นหรือเปล่าอย่างเนี้ยมันจะรู้สึกว่าไกลถ้าเราแตะโสดาบันบันไดขั้นต้น
เราจะตรัสรู้พร้อมในเบื้องหน้าทำไมใช้คำว่าตรัสรู้เพราะไม่จำเป็นต้องเจอพุทธศาสนาก็ได้นะต่อยอดเองได้แล้วเพราะเหตุว่าโสดาบันเป็นผู้มีธรรมะอันไม่เสื่อมไม่ได้เดินหน้าอย่างเดียวคุณจะมาเกิดเป็นเทวดาเกิดจังหวะไม่ตรงก็ต่อยอดได้ไม่ใช่ว่าใน7 คราวจะต้องเจอศาสนาพุทธศาสนาพุทธศาสนาพุทธตลอดนะมันคงไม่มีโอกาสดีได้ขนาดนั้นไม่งั้นกลายเป็นเกิดทุกครั้งจะต้องรอผู้เจ้าเสด็จอุบัติขึ้นในโลกแล้วระหว่างนั้นไปไหนล่ะใช่ไหมมันจะขัดกันหมดผู้เจ้าถึงใช้คำว่าเป็นผู้ตรัสรู้พร้อมในเบื้องหน้านะรู้ได้เองได้นะเพราะว่าได้เส้นทางแล้วนะได้เส้นทางและเห็นเส้นทางแล้วนะเห็นฝั่งแล้ว มีกำลังลอยตัวอยู่ได้ไม่จมแล้วเหลืออย่างเดียวคือว่ายเข้าหาฝั่งนะคอยว่ายเข้าหาฝั่งเท่านั้นเองพอเราเริ่มว่ายเข้าหาฝั่งนั่นคืออะไรเราเริ่มตัดความคิดเป็นดังนั้นใครที่กำลังตัดความคิดรู้จักตัดความคิดนี่พวกนี้กำลังเดินมรรคสกทาคามีเลยนะซึ่งเราจะหยิบเอามรรคสกทาคามีมาทำเลยก็ได้ก็ไม่ได้เป็นอะไรเพราะว่านั่นคือปัญญินทรีย์เรามีพอเราเห็นแล้วอันนี้เป็นทางลัดเราก็จัดการกับภพกับชาติเลยนะเราก็คอยตัดความคิดเรื่อยๆตัดความคิดเรื่อยๆนะพอตัดความคิดเรื่อยๆถ้าเกิดจบในส่วนของกามราคะเราก็เป็นอนาคามีแต่ถ้ามันยังไม่จบมันไปพร้อมๆกันทั้งก้อนนะทำดีบ้างเลวบ้างแต่ไปพร้อมๆกันนะทั้งหมดเราก็จะจัดเป็นบุคคล4 จำพวกที่ยังมีกิเลส3 พวกแรกแต่พอครั้งสุดท้ายได้เป็นอรหันต์เลยทีเดียวใน3 บุคคลแรกความสามารถในการเห็นความคิดในส่วนละเอียดเนี่ยเราจะเจอละเรียกว่าเราเห็นสระสังกัปปาการปรุงแต่งไปในอนาคตที่เป็นส่วนสังขารการปรุงแต่งเนี่ยมันจะมี2 ก้อนใหญ่ๆคือสัญญากับสังขารเราปรุงแต่งไปเป็นอดีตหรือปรุงแต่งไปเป็นอนาคตการปรุงแต่งในอนาคตเนี่ยเป็นตัวยากเป็นตัวอนุสัยเป็นตัวละเอียดที่เรามักจะไม่ค่อยเห็นแล้วก็ตัดไม่ทันแต่นั้นถ้าเราเห็นการแผ่ซ่านของสังกัปปานะสาระสังกัปปาสาระแปลว่าความแผ่ซ่านสังกัปปาสังกัปปะคือการดำริคือส่วนของสังขารนะเราเห็นตัวนี้บุคคลที่1คือยังรับเอาไว้ยังไม่ไถ่ถอนยังไม่บรรเทายังไม่ทำให้สิ้นสุดไปนี่คือบุคคลพวกที่1เก่งละเห็นนี่ก็เก่งแล้วนะรู้จักละรู้จักหน้าตากิเลสส่วนละเอียดละพอบุคคลจำพวกที่2เนี่ยสาระสังกัปปาเนี่ยไถ่ถอนบรรเทาทำให้สิ้นสุดไปจนไม่มีเหลือได้นะแต่ก็ยังมีอยู่นะอันนี้เป็นบุคคลพวกที่2บุคคลจำพวกที่3ส่วนสาระสังกัปปาเนี่ยสามารถไถ่ถอนบรรเทาทำให้สิ้นสุดไปได้เร็วประดุจหยดน้ำที่สัมผัสกระทะร้อนความเร็วของการเหือดหายไปเร็วกว่าความเร็วของน้ำที่หยดลงมาความเร็วของน้ำที่หยดก็คือจิตที่โน้มไปสู่สาระสังกัปปาที่โน้มไปเนี่ยนะที่จะโน้มไปสู่ผืนนาไปสู่อารมณ์เนี่ยยังช้านะแต่พอแตะอารมณ์ปุ๊บเนี่ยฟึบเหือดแห้งไปอย่างรวดเร็วนี่ผู้เจ้าเปรียบเทียบ2 ตำแหน่งนี้ตำแหน่งที่หยดน้ำโดนกระทะร้อนกับตำแหน่งที่หยดน้ำกำลังหยดลงมาโดนกระทะความเร็วของหยดน้ำที่ถูกกระทะร้อนที่มันหายไปเร็วกว่าความเร็วของน้ำที่กำลังหยดลงมานี่คือบุคคลจำพวกที่3
แต่พระองค์ก็ยังเรียกว่ายังเป็นบุคคลผู้มีกิเลสเหลืออยู่ยังไม่ได้หมดกิเลสนะนี่คือ3จำพวกละนะพอจำพวกที่4ปุ๊บก็คือหมดนะจังหวะของการที่โน้มไปเนี่ยละได้อีกนะ1ช่วงก็ได้ความเป็นอรหันต์นี่ก็คือการละตัวสังโยชน์เบื้องสูงที่เป็นส่วนของภพและชาติถ้าเราฝึกละเรื่อยๆทิ้งความคิดไปเรื่อยๆเดินมรรคตัวนี้ความจำได้หมายรู้ในอดีตความคิดปรุงในอนาคตและความรู้สึกสุขหรือทุกข์สุขมาทิ้งทุกข์มาทิ้งสุขมาปุ๊บรู้ทิ้งทุกข์มาปุ๊บรู้ทิ้งอยู่อุเบกขาไว้การทิ้งสุขได้เรียกว่าการละราคานุสัยได้อนุสัยคือราคะการละทุกขเวทนาได้เรียกว่าการละปฏิฆานุสัยอนุสัยคือปฏิฆะได้นะหรือคือส่วนพยาบาทนั่นเองละ2อันนี้ก็โอรัมภากิยสังโยชน์5สิ้นเหลือข้างบนก้อนข้างบนคืออุเบกขาซึ่งเป็นอวิชชานุสัยก็เหลือละอีกหน่อยหนึ่งอันนี้ก็คือเรื่องของการภาวนาบุญกิริยาด้วยการภาวนานี่ก็คือประโยชน์ที่เราได้เข้ามาในพุทธศาสนาเรามารู้คำสอนของพระศาสดาพุทธวจนะเราก็จะต้องรู้เรื่องพวกนี้เป็นประโยชน์ต่อตัวเราเองและเมื่อเรายังประโยชน์ตนให้ถึงพร้อมเนี่ยประโยชน์สังคมได้หมดเลยจะไม่มีการเบียดเบียนกันไม่มีการทิ่มแทงกันและกันด้วยหอกปากสัมมาวาจา4ข้อจะครบขึ้นมาเองไม่โกหกไม่พูดยุยงให้คนแตกกันไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อสิ่งเหล่านี้ก็จะบริบูรณ์ขึ้นมาเพราะเราคุมที่ใจพอเราคุมใจได้เนี่ยวาจาผิดมันจะมาได้ยังไงใช่ไหมพอเราคุมใจได้เนี่ยกายผิด3อย่างมันจะมาได้ยังไงใช่ไหมมันก็ออกมาทางกายไม่ได้ออกมาทางวาจาไม่ได้เราคุมใจอย่างเดียวพระองค์จึงให้สำรวมอินทรีย์ไงสังวรสำรวมอินทรีย์สำรวมใจอยู่กับกายรู้ลมหายใจเข้าไว้หรือเดินรู้ว่าเดินยืนรู้ว่ายืนนั่งรู้ว่านั่งนอนรู้ว่านอนเหยียดแขนคู่แขนการก้าวไปถอยกลับการเหลียวดูแลดูการคู่การเหยียดการหยิบบาตรหยิบจีวรหยิบสังฆติการดื่มการเคี้ยวการลิ้มการอุจจาระการปัสสาวะการมาการไปการหลับการตื่นการพูดการนิ่งเรามีความรู้ตัวนี่คือการอยู่กับปัจจุบันนั่นเองและเราก็จะทำได้ในทุกอิริยาบถแล้วก็ทำได้ในเพศคฤหัสถ์ด้วยถึงเราจะยังไม่บรรลุตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ก็จะมีจังหวะที่บรรลุตอนกายแตกทำลายเรียกว่าเป็นอันตราปรินิพพายีเป็นผู้ปรินิพพานในระหว่างที่กำลังเกาะมโนแล้วมโนกำลังโน้มไปสู่ภพใหม่ก็จะปรินิพพานก่อนจะได้ภพใหม่ต่อไปถ้าเราได้โสดาบันภพที่8ไม่มีโสดาบันจึงเป็นอริยบุคคลขั้นต้นที่เราควรจะได้กันทุกคนหรืออย่างน้อยเป็นโสดาบันที่เป็นส่วนเบื้องต้นคือผู้ปฏิบัติเพื่อความเป็นโสตาปัตติผลโสดาบันเนี่ยมีอยู่สองกลุ่มกลุ่มแรกเนี่ยเรียกผู้ปฏิบัติเพื่อความเป็นโสตาปัตติผลกลุ่มที่2คือโสตาปัตติผลได้ผลแล้วของความเป็นโสดาบันโสดาบันเนี่ยที่เราบอกละสังโยชน์ได้3เนี่ยละสังโยชน์ได้3นี่คือโสตาปัตติผลนะโสตาปัตติผลละสังโยชน์ได้3โสตาปัตติผลถึงจะเรียกว่าตินนังสัญโยชนานังปริคยา3สังโยชน์สิ้นแต่ผู้ปฏิบัติเพื่อความเป็นโสตาปัตติผลก็แสดงว่ายังไม่ถึงยังไม่สิ้น3ยังไม่สิ้นอะไรต้องสิ้นข้อที่1ต้องสิ้นคือสักกายทิฏฐินะ
สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นย่อมมีความดับไปเป็นธรรมดานั่นน่ะสักกายทิฏฐิหมดไปด้วยการเห็นไม่เที่ยง2ด้วยการเห็นทุกขังการแตกสลาย3ด้วยการเห็นอนัตตาหรือด้วยการเห็นเนตังมะมะเนโสมัสสมินะเมโสอัตตานี้คือปฏิปทาเพื่อการละเสียซึ่งสักกายทิฏฐิสักกายะหรือสักกายันตะมีเหตุเกิดเพราะอะไรเหตุเกิดของสักกายะมีเพราะอุปทานในขันธ์ห้าแต่การละสักกายทิฏฐิละได้เฉพาะในส่วนทิฏฐิคือความเห็นยังละขันธ์ห้าทั้งหมดไม่ได้แต่ละในส่วนความเห็นผิดว่าขันธ์ห้าเป็นตัวเราเข้าใจแล้วว่าขันธ์ห้าไม่ใช่เราเพราะอะไรเพราะมันไม่เที่ยงมันแตกสลายมันเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตนจริงพอเข้าใจอย่างนี้ชื่อว่าจิตของเราเนี่ยเข้าสู่สมถานิยามระบบแห่งความถูกต้องก้าวข้ามปุถุชนภูมิก้าวข้ามขึ้นมาได้ละไม่อาจที่จะกระทำกรรมที่ทำแล้วเข้าถึงนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัยได้ยมทำชั่วก็จริงแต่ความชั่วจะไม่หนักที่จะนำพาไปสู่อบายภาษาตรงๆเรียกว่าอปายะคมนียะนะราคะอปายะคมนียะโทสะอปายะคมนียะโมหะราคะโทสะโมหะที่จะนำไปสู่อบายนั้นนะเป็นไปไม่ได้ละอันเนี้ยแค่เรามีคุณสมบัติแค่นี้นะผู้ปฏิบัติเพื่อความเป็นโสตาปัตติผลนี่เรารอดแล้วนะเราไม่สามารถไปสู่อบายได้ละไม่อาจจะกระทำกรรมที่ทำแล้วเข้าถึงนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัยได้และไม่ใช่ฐานะไม่ใช่ฐานะใช้คำว่าอภัพพะคือไม่ใช่ฐานะที่จะกระทำกาละคือตายก่อนที่จะทำให้แจ้งซึ่งโสตาปัตติผลดังนั้นผู้โสดาบันเนี่ยพวกกลุ่มแรกเนี่ยผู้ปฏิบัติเพื่อความเป็นโสตาปัตติผลเนี่ยผู้เจ้ารับประกันอะไรรับประกันว่าตายไม่ได้ก่อนได้โสตาปัตติผลคนนี้จะได้โสตาปัตติผลก่อนกระทำกาละดังนั้นเมื่อผู้เจ้ารับประกันตรงนี้ก็แสดงว่าก่อนกระทำกาละเนี่ยเขาต้องตินนังสัญโยชนานังปริคยา3สังโยชน์ต้องสิ้นนั่นแสดงว่าตอนนั้นเนี่ย3สังโยชน์เขายังไม่สิ้นเขาจะสิ้นแค่1ข้อเพราะอะไรเพราะผู้เจ้าบอกว่าเขามีความเชื่อน้อมจิตไปว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นของไม่เที่ยงเขามีความเชื่อมั่นคงอย่างนี้ชัดเจนอย่างนี้บุคคลนี้คือสัทธานุสาลีคุณสมบัติเขาก็คือก้าวเข้าสู่สมถานิยามระบบแห่งความถูกต้องก้าวล่วงพ้นปุถุชนภูมิไม่อาจที่จะกระทำกรรมที่ทำแล้วเข้าถึงนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัยได้และไม่ใช่ฐานะที่จะกระทำกาละก่อนแต่ที่จะทำให้แจ้งซึ่งโสตาปัตติผลนี่คือสัทธานุสาลีอินทรีย์แก่กล้ามานิดนึงแต่ก็ยังอยู่ในกลุ่มของผู้ปฏิบัติเพื่อความเป็นโสตาปัตติผลนั่นคือธรรมานุสาลีคล้ายๆกันแต่ดีขึ้นมานิดนึงคือทำ6ประการคือตาหูจมูกลิ้นกายใจทนเพ่งโดยประมาณอันยิ่งด้วยปัญญาของบุคคลใดบุคคลนั้นชื่อว่าธรรมานุสาลีรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสหรือตาหูจมูกลิ้นกายใจคนนี้เข้าไปเพ่งดูเข้าไปเฝ้าดูเข้าไปสังเกตเข้าไปสอดส่องดูให้เห็นอะไรเห็นความไม่เที่ยงการแปรเปลี่ยนเห็นการแตกสลายเห็นความเป็นอนัตตา
ตัวตนมีชั่วคราวแล้วก็หมดไปมีขึ้นมาหายไปมีขึ้นมาหายไปผู้นี้เรียกว่าธรรมานุสารีนี่คือโสดาบันประเภทผู้ปฏิบัติเพื่อความเป็นโสตาปัตติผลกำลังปฏิบัติเพื่อการได้ผลของโสดาบันแค่นี้เราก็ก้าวข้ามปุถุชนภูมิแล้วเนี่ยในความเป็นฆราวาสเรายังน้อยแตะตรงนี้ก็รอดแล้วแตะตรงนี้ก็รอดแล้วเมื่อเราได้โสตาปัตติผลก่อนกระทำการละพระเจ้าก็รับประกันความเป็นโสตาปัตติผลว่าเป็นผู้ตรัสรู้พร้อมในเบื้องหน้าเกิดอีกอย่างมากไม่เกิน7คราวนะเกิดอย่างมากไม่เกิน7คราวไม่มีภพที่8ของโสดาบันผืนนาผืนที่8มีไม่ได้อินทรีย์อย่างอ่อนที่สุดตายแล้วยังไม่ได้แต่ระหว่างที่เกาะมโนดวงใหม่แล้วกำลังโน้มไปเพื่อภพที่8จะต้องปรินิพพานก่อนนิพพาเยยะก็จะเป็นอันตราปรินิพพายี3พวกก็จะเป็นการยืนยันว่าภพที่8มีไม่ได้การใช้คำว่าภพคำว่าชาติมีความหมายหมดไม่ได้ใช้ชาติที่8มีไม่ได้ไม่มีการใช้ชีวิตในชาติที่8ไม่มีการที่วิญญาณจะไปทีติทีตังในภพที่8ไม่มีนี่คือโสตาปัตติผลและนี่คือสัทธานุสาลีหรือธรรมานุสาลีที่มีความเที่ยงแท้ทีละช่วงทีละช่วงอย่างนี้ และถ้าดูมุมของสัทธานุสาลีธรรมานุสาลีเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของปัญญินทรีย์เหมือนโสดาบันที่มีคุณสมบัติ4อย่างคือเลื่อมใสอันอย่างลงมั่นไม่หวั่นไหวในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และเห็นอริยสัจสี่นี่คือโสดาบันละคนเห็นอริยสัจสี่คืออะไรคือคนมีปัญญินทรีย์มีปัญญามากนะดังนั้นคนนี้ไม่ได้เดินมาทิศทางนี้ไม่ได้เดินมาทิศทางของศีลไม่ได้เดินมาทิศทางของการให้ทานนะแต่เดินมาด้วยมุมของปัญญินทรีย์ปัญญินทรีย์นั้นพระองค์บอกว่าถ้ามีปัญญินทรีย์จะดึงอินทรีย์ทั้งหมดขึ้นมาได้หมดอินทรีย์ทุกอย่างขึ้นมาได้หมดเพราะปัญญินทรีย์มาลุงกยบุตรฟังธรรมหรือปุกุสาติฟังธรรมของพระเจ้ายังไม่ทันได้บวชเลยยังไม่ทันได้รักษาศีลเลยนะบรรลุธรรมแล้วเป็นอนาคามีแล้วนะเป็นโอปปาติกะแล้วเป็นอรหันต์แล้วเพราะปัญญินทรีย์ขณะที่ปัญญินทรีย์มีสมาธิมีในตัวขณะที่สมาธิมีในตัวขณะนั้นเป็นศีลในตัวเรานั่งสมาธิกายผิดอะไรไหมไม่ผิดวาจาผิดอะไรไหมไม่ผิดศีลบริบูรณ์ไหมบริบูรณ์นี่ไงพอเราทำสมาธิปุ๊บศีลบริบูรณ์ไม่ต้องไปถามหาศีลเลยไม่ต้องไปวิ่งถามศีลข้อนี้ครบไหมไม่ต้องนั่งสมาธิอย่างเดียวศีลมาเองนะแล้วพอเรานั่งสมาธิเห็นจิตเกิดดับเข้าใจโอ้จิตไม่ใช่ของเราการไม่ใช่ของเราปล่อยวางคนนี้หลุดได้ไหมหลุดได้ไงก็เพราะเขาเข้าใจแล้วเขาวางเขาไม่ผูกติดกับอารมณ์ก็คือสำเร็จประโยชน์แล้วดังนั้นคนคนหนึ่งจะสำเร็จประโยชน์ด้วยอะไรด้วยปัญญินทรีย์ด้วยทานด้วยศีลด้วยแล้วแต่สะดวกทางไหนเหตุปัจจัยเขาเริ่มมาจากตรงไหนเริ่มมาจากสุตตะเริ่มมาจากอะไรต่ออะไรเยอะแยะดังนั้นก็จึงไม่ใช่วิธีเดียวที่ว่าถ้าไม่ได้ตรงนี้ก็จะไม่บรรลุมรรคผลก็ไม่ใช่แต่การจะใช้วิธีอื่น วิธีอื่นก็ต้องเป็นวิธีที่พระเจ้าทรงรับรองนะไม่ใช่เป็นวิธีที่เราพูดขึ้นเอง จะให้ดูพระสูตรนี้พระสูตรหนึ่ง คนที่เข้าถึงสุตตะเนี่ย
เข้าถึงสุตตะแล้วประพฤติธรรมก็มีไม่ประพฤติธรรมก็มีนะ อย่างในพระสูตรนี้ภิกขุทั้งหลายบุคคลสี่จำพวกนี้มีปรากฏอยู่ในโลกสี่จำพวกเป็นไฉนคือบุคคลผู้มีสุตตะน้อยไม่เข้าถึงด้วยสุตตะหนึ่งบุคคลผู้มีสุตตะน้อยเข้าถึงสุตตะด้วยหนึ่งบุคคลผู้มีสุตตะมากไม่เข้าถึงด้วยสุตตะหนึ่งบุคคลผู้มีสุตตะมากเข้าถึงสุตตะด้วยหนึ่งภิกขุทั้งหลายก็บุคคลผู้มีสุตตะน้อยไม่เข้าถึงสุตตะเป็นอย่างไรบุคคลบางคนในโลกนี้มีสุตตะคือสุตตะเคยยะเวยากรณะคาถาอุทานอิติวุตกะชาตกะอภูตธรรมเวทัลละน้อย เขาหาได้รู้อัดรู้ธรรมแห่งสุตตะน้อยนั้นแล้วปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมไม่รู้น้อยด้วยแต่ก็ไม่ปฏิบัติด้วยบุคคลผู้มีสุตตะน้อยไม่เข้าถึงด้วยสุตตะอย่างนี้แลภิกขุทั้งหลายก็บุคคลผู้มีสุตตะน้อยเข้าถึงสุตตะอย่างไรบุคคลบางคนในโลกนี้มีสุตตะคือสุตตะเคยยะเวยากรณะคาถาอุทานอิติวุตกะชาตกะอภูตธรรมเวทัลละน้อยเขาย่อมรู้อัดรู้ธรรมแห่งสุตตะน้อยนั้นแล้วปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมนะรู้น้อยก็จริงไม่เป็นไรแต่เราปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมวันนี้เรารู้ละนันทิอยู่กับลมหายใจจบแล้วแค่นี้ไม่มีอะไรคอยละนันทิเรื่อยๆคอยละนันทิคอยนึกถึงลมเข้าไว้ละเสร็จแล้วอยู่กับลมละเสร็จแล้วอยู่กับลมทำเท่าที่ระลึกได้ก็ทำเผลอไปก็ปล่อยไปนึกได้ทำใหม่นอนอยู่ก็ทำเดินอยู่ก็ทำได้ยืนอยู่ก็ทำได้นั่งอยู่ก็ทำได้เราทำอย่างนี้เรื่อยๆเรียกว่าประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมแล้วรู้อัดรู้ธรรมแห่งสุตตะน้อยนั้นแล้วปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมบุคคลผู้มีสุตตะน้อยเข้าถึงด้วยสุตตะอย่างนี้แลภิกขุทั้งหลายก็บุคคลผู้มีสุตตะมากไม่เข้าถึงด้วยสุตตะอย่างไรบุคคลบางคนในโลกนี้มีสุตตะคือสุตตะเคยยะเวยากรณะคาถาอุทานอิติวุตกะชาตกะอภูตธรรมเวทัลละมากแต่เขาหาได้รู้ทั่วถึงอัดรู้ทั่วถึงธรรมแห่งสุตตะมากนั้นแล้วปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมไม่บุคคลผู้มีสุตตะมากไม่เข้าถึงสุตตะอย่างนี้แลรู้มากก็จริงแต่ไม่ได้ประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมก็ไม่เข้าถึงด้วยสุตตะ ภิกขุทั้งหลายก็บุคคลผู้มีสุตตะมากเข้าถึงด้วยสุตตะเป็นอย่างไรบุคคลบางคนในโลกนี้มีสุตตะคือสุตตะเคยยะเวยากรณะคาถาอุทานอิติวุตกะชาตกะอภูตธรรมเวทัลละมากเขารู้ทั่วถึงอัดรู้ทั่วถึงธรรมแห่งสุตตะมากนั้นแล้วปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมนะดังนั้นการปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมก็เป็นสิ่งที่จำเป็นทีนี้การปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมก็ไม่ใช่ว่าเราจะต้อง อยู่ในทางจงกรมหรือนั่งคูบัลลังก์ตั้งกายตรงเท่านั้นออกจากจงกรมแล้วถอนคูบัลลังก์ตั้งกายตรงแล้วเราจะไปอาบน้ำก็ตามกินอาหารก็ตามนะจะเดินจะเหินก็ตามเราก็มีการประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมอยู่เดินเราก็คิดกินเราก็คิดนะสังเกตไหมเวลาเรากินเนี่ยคิดโน่นคิดนี่คิดเต็มเลยกินเราก็กินทิ้งความคิดขณะที่กินเราลองทิ้งความคิดทิ้งเรื่อยๆเราได้ภาวนาละนะเราเดินเราก็เดินทิ้งความคิดเรื่อยๆนะ เราช่วงเรานอนยังไม่หลับเราก็นอนทิ้งความคิดอยู่กับลมหายใจเข้าออกก็เป็นยานอนหลับอย่างดีเลยสบายเลยทิ้งความคิดไปเรื่อยๆได้ทิ้งภพจนกระทั่งหลับไปเลยนะก็ฝากข้อธรรมให้กับพวกเราไว้ประมาณเท่านี้นะสุดท้ายนี้ก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ได้มา
สั่งสมสุตตะในคำของตถาคตมากระทำกิจเนื่องด้วยการฟังกระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นภูสูตรแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิได้มาประพฤติธรรมธรรมจริยายะมาประพฤติสม่ำเสมอสมจริยายะมาสร้างกุศลกุศลกริยายะมาทำบุญปุญญกริยายะก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยพวกเราได้รับอานิสงส์ตามที่พระผู้มีพระภาคได้ทรงบัญญัติไว้แล้วทุกประการให้ได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตการนั้นใกล้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทิน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อร่วมกันเผยแผ่พุทธวจนะ